หัวหน้ากลุ่มอาสาสมัครรักษาความสงบกลุ่มพายุเครือข่ายวิทยุหมากแดงกลุ่มวรบนสมัยเคารพกลุ่มวรบสมัยเคารพกลุ่มมูลนิธิทานน้ำใจรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านและคณะได้ความสำคัญกับพลังประชาชนมาเยี่ยมที่มูลนิธิแห่งนี้สุไหงโกลกเป็นเมืองชายแดนใต้มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซียโดยมีแม่น้ำสุไหงโกลกเป็นเส้นแบ่งเขตแดนประชาชนทั้งสองประเทศมีการติดต่อค้าขายกันมาโดยตลอดสถานที่ท่องเที่ยวสถานบริการและร้านอาหารในเมืองสุไหงโกลกได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียมาใช้บริการเป็นจำนวนมากส่งผลให้ภาพเศรษฐกิจอยู่ระดับดีเกิดการย้ายถิ่นฐานจากประชาชนในจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาประกอบอาชีพเป็นจำนวนมากเมื่อต้นปี 2547 เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินและชีวิตของประชาชนส่วนหนึ่งได้พยพย้ายออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากเพื่อความปลอดภัยเศรษฐกิจในเมืองสุไหงโกลกเริ่มซบเซาอย่างรวดเร็วเนื่องจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เคยเข้ามาท่องเที่ยวเป็นประจำเกิดความไม่มั่นใจในความปลอดภัยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนสร้างถึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งพระองค์ทรงห่วงใยและกำลังใจกับประสบนิกรในพื้นที่ให้รวมกันต่อสู้กับภัยก่อการร้ายและไม่ให้พยพลักถิ่นฐานดิฉันได้รับการประสานจากนักทำงานที่3โดยมีพลเรือโทสุนิตอยู่ทางพื้นที่และพลตรีอัตพลโบสุวรรณได้เริ่มให้ชักชวนคนไทยผู้รักชาติและมีอุดมการณ์เดียวกันที่จะพิทักษ์รักษาพื้นแผ่นดินไทยปัจจุบันกลุ่มมายุมีสมาชิก500 คนกลุ่มวรบสุไหงโกลกมีสมาชิก471 คนมูลที่ทานน้ำใจสมาชิก130 คนและเครือข่ายวิทยุหมากแดง110 คนเพื่อช่วยเหลือให้กับราชการโดยมีหน้าที่รับผิดชอบดังนี้ 1. ช่วยเฝ้าระวังสืบสอบข่าวสารแก่เจ้าหน้าที่ 2. ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการตรวจตารักษาความสงบในพื้นที่ 3. ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆตราบใดที่เหตุการณ์ก่อการร้ายไม่สงบพวกเราจะยังคงร่วมแรงร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังจะยืนหยัดพิทักษ์แผ่นดินไทยให้คงไว้ตราบชั่วลูกชั่วหลานและดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นส่วนรวมแก่คนไทยทั้งชาติสืบต่อไปค่ะดิฉันในนามของตัวแทนของกลุ่มอาสาสมัครรักษาพื้นทุกๆกลุ่มนะคะก็ต้องขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากจะบอกให้ท่านทราบว่าพวกเราทุกคนนะคะที่คือส่วนหนึ่งนะคะเราจริงๆเรามีพลังทั้งหมด 1,000 คนเป็นพลังประชาชนที่รับการประสานงานจากเจ้าที่ในพื้นที่นะคะแล้วก็ได้มีการฝึกอบรมหลายครั้งนะคะโดยการมีเจ้าที่จากทางทหารตำรวจแล้วก็อำเภอเป็นที่เรียกเราตลอดเวลานะคะพวกเราที่มาที่จะพิทักษ์แล้วก็ดูแลพื้นที่ของเราเพื่อที่จะเป็นให้กับลูกหลานเราให้มีความดำรงสืบต่อไปค่ะท่านนายกเทศมนตรีวันนี้ผมซึ่งเป็นฝ่ายการเมืองในข้าราชการประจำหลายคนมาเยี่ยมพี่น้องนะครับได้มอบหมายให้ผมลงมาตรวจราชการมาติดตามงานต่างๆที่รัฐบาลได้ส่งเงินงบประมาณลงมาและได้มีนโยบายเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆวันนี้ในขณะที่ประชุมกับหลายๆฝ่ายนายกบอกว่าน้ำท่วมโคราชเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วทางโคราชทางอำเภอทางจังหวัดทางที่สามีเรื่องขอให้ทางราชการจัดงบประมาณมาเพื่อที่จะทำเรื่องในระยะยาวประมาณ50 ปีสรุปให้เห็นว่าความร่วมมือ
โอ้ได้แล้วมั้ย ทุกคนแต่ใครขาสั้น วันนี้นะใส่ขาสั้นครับ ขาสั้น ธรรมดาใส่ขายาวทุกวัน